Ang pangit umiyak ni Ik. Meron bang maganda umiyak? May luha ba? Wala akong nakikita. Sobrang fake. Well, maganda naman talaga magdrama kung ganyan yung shower. No, tapos bigla nang umalis yung nanay niya ng ganun lang. Pagkatapos siyang... Parang, gusto ko ulit manira ng araw ngayon. Gusto ko sirahan yung araw ng anak ko. Let's go. Tapos pag nasira niya, okay, bye! Visit! Palalim na siya ng palalim. Hindi, nakaluhod lang yan. Nakaluhod lang yan. Hi guys! It's Love Salad! And for today's video, we are going to react to episode 7 of Affair the series. Please subscribe to support our channel and hit the bell button to see more future updates. Comment below if you have any video suggestions. Tara. Tara! Yay! Matatapos na kami! อยู่ในทุกความรู้สึกของวันไม่เคยหายไปเลยแม้แต่วินาทีเดียว เราไม่อยากทำให้มันต้องเจ็บเพราะเราอีกเลยถ้าคุณอยากได้เขาผมก็จะให้คุณมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องกล้ายอม Ang nakaraan. Sa affair. Naku, pinagkalat niya pa na may jowa siya sa ospital. คุณจำเลที่พ่อคุณเคยพาเราไปตอนเด็กๆได้ไหมเขาอยากไปที่นั่นเพราะว่าเขาไม่อยากถูกขี่และเขาอยากถูก Okay. Hoy! O nga pala. Ay, Diyos me! Oo nga pala! OMG! Si Ik! Yari kayo. Ba't kasi meron siyang, dyan, susi? Eh, baka hindi pa napalitan yung password.อย่าทำอะไรคุณเพลงนะถ้าจะทำก็ทำเราคนเดียว มันคือเพลงจริงสิคนที่วันบอกวันหลังไม่ต้องลา Mas nauna sila kaysa sa'yo. Malamang. Alam mo naman pala eh. Umiyak ka na lang. Ang harsh. ใช่คุณเพลงคือคนที่เรารัก ทุกวันมาแต่งงานกับเราทำไม Trip lang. Charot. Try lang. เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุณเพลง Ay, Shems. Lalo na magagalit yan pag ganyan. Yan nga eh. ถ้าคุณเพลงเห็นข่าวงานแต่งของเรา Gagi. Ah. เพลงจะมา Pinakita pa niyang ginamit niya siya. Sorry ka na lang. Huwag mo na ipilit. เองนั่นแหละที่ไม่หยุดอ่ะ True. เองนั่นแหละที่ทำร้ายตัวเองอ่ะ Oh, kasalanan mo ngayon, Ek. เราบอกแล้วใช่ไหม Shimay. ว่าถ้าเอกยิ้มเราไว้อะเอกจะยิ่งเจ็บเองในเมื่อตอนนี้เอกรู้ความจริงทุกอย่างแล้วอะมันก็ถึงเวลาแล้วไหมที่เอกจะต้องยอมรับความจริงปล่อยมันไปเถอะนะอย่าพยายามทำอะไรให้เรากลับไปหาเอกเลย เอกทำมามากพอแล้ว พอได้แล้ว วันละเขามากเลยใช่ไหม เรารักคุณเพลงมาก เรารักมาตลอด แล้วเราก็จะรักตลอดไปด้วย How?
Ang pangit umiyak ni Ik. Meron bang maganda umiyak? May luha ba? Wala akong nakikita. เราจะปล่อยวัน Sobrang fake. แต่เราจะทำสิ่งที่เราเคยบอกวันไว้เหมือนกัน Hello? Oh, shh. Balik trauma ulit kay Pling ang putik. See? Yang, hirap niyan. นี่เอกนะไม่ใช่พ่อ ถ้าคุณช้า เอกอาจจะไม่รอดเหมือนพ่อคุณก็ได้ตั้งสติแล้วเรียกรถพยาบาล Dali! เกิดอะไรขึ้นวันเคนี้ ผู้ป่วยชายอายุ30พยายามฆ่าตัวตายโดยใช้ปืน มีแผลการช็อตนิ้วที่ศีรษะด้านขวา ตอนนี้ไวเตอร์ไซด์อยู่ที่ 85/60 ฮาร์ดเรท 120 ออกซิเจนแสบ 94%เปิดเส้นไปแล้ว2 เส้น ตอนนี้กำลังโหลดลิงก์ก็รับเตะฝากด้วยนะ เดี๋ยวลองเล่ากันคุณพยาบาลเดี๋ยวช่วยเรนส่งไปตรวจ CT แล้วก็เอ็กซเรย์นะครับ Grabe si Ik. Mahina rin yung ano niya, tolerance niya sa ano, คนไข้ปลอดภัยดีนะ emotions. เดี๋ยวเรากด CT แล้วก็เอ็กซเรย์อีกที Ba't wala man lang yung magulang niya dyan nag-aantay? Di ba dapat ganun? Wala namang paki sa kanya yung mga magulang. Or di pa nila sinabi sa magulang? Baka. Kawawa naman si Ik, ano ba yun? เขาไม่น่ากลับเข้ามาอยู่ในชีวิตคนอีกเลยคุณอย่าพูดแบบนั้นสิ จริงๆแล้วมันถ้าวันนี้ไม่มีเขาเด็กก็คงไม่ต้องทำร้ายตัวเองอะ Hindi din. Ang layo. ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกต่อให้ไม่มีคุณ Gagawin niya pa rin yun. Mm-mm. ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณ มันอยู่ที่เขาไม่ได้รับเองต่างหากแล้วเองไม่ยอมรับความจริงไม่ได้ ถ้าเองยอมรับความจริงได้ เรื่องนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น True. อย่าโทษตัวเองเลยคุณ มองในทางที่ดี สิ่งที่เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นบททดสอบก็ได้ ว่าเราจะจับมือกันแน่นพอ ที่จะผ่านทุกเรื่องไปได้หรือเปล่าคือบททดสอบครั้งนี้มันหนักเกินไปอ่ะอย่าพูดเหมือนจะปลอบใจสิคุณเพลงเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะแล้วมันจะไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วช่วยเขา Yun yung parents. เอกทนที่อันตรายเลย แต่ละเลวแกทำอะไรลูกชายนะฮะหัวจะไม่ได้ทำเอกนั่นแหละที่ท
ตัวต้นเหตุเขาไม่มีทางทำอะไรเรื่องโง่แบบนี้หรอก Do? แกยิ้มไม่หน่อยแกยิ้มอะไร Hindi naman nila kilala anak ดีใจ nila. แทนเองนะคะ ตั้งแต่รู้จักกันมา นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่คุณพ่อกับคุณแม่ ออกตัวปกป้องเอก โดยเฉพาะคุณพ่อ ถ้าเอกไม่เจ็บปางตายขนาดเนี้ยก็คงไม่มีวันเห็นว่าคุณพ่อเป็นห่วงเอกมากขนาดนี้แกพูดอะไรพอได้แล้วเอาพูดอีกเหรอพอได้แล้วค่ะ ถึงพวกคุณจะโทษวันอะแต่วันนั่นแหละ คือคนที่ช่วยชีวิตเอก ถ้าไม่ได้วันอะเอกก็คงไม่รอดหรอกค่ะแกเป็นใครแล้วมายุ่งอะไรด้วย พูดออกมาสิแกทำอะไรน้องฉันคุณหมอวันคะคุณหมอวันคุณหมอวันคะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะคุณหมอวันคุณสองคนอยู่ในเหตุการณ์ที่เอกยิงตัวเองใช่ไหมคะ Shoot. ที่คุณเอกทำร้ายตัวเอง เพราะว่าเห็นคุณสองคนอยู่ด้วยกัน ไม่ทราบว่าคุณ ฮะ สองคนเป็นอะไรกันคะเป็นอะไรกัน Paano nila nalaman yun? ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับหมอวันเหนื่อยมากแล้วครับ แล้วทุกคนก็กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับผมเห็นด้วยนะ Wait lang, paano nila nalaman yun? รอให้ลูกชายผมฟื้นขึ้นมาก่อน Kaya nga eh. Grabe ang mga chismosa yan. Nasilaw ako sobra. Nakasilaw sobra. ถ้ามีอัปเดตอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัด Gusto mo talaga lagi sa dilim? Well, maganda naman talaga magdrama kung ganyan yung shower mo. Kung wala kang bata, ba't may maganda kang shower? Eh di, yun nga, di ba? Buti pa sa kanila, malakas yung tubig. Ba't sa atin parang ano? Malakas din naman ah. Ay, sa amin pala. Sa'yo pala maayos. Yan, madamo kayo yan sa'yo. Para may onting liwanag naman sa mukha natin. Sisilaw kasi โช ako. คดีนะเพื่อนที่เป็น Si หมอ tita Diyan talaga, kasi sa oo. pwesto mo eh. เราเลยได้อยู่ก่อนชั่วคราว Sponsored. Ba yan, yakisoba. กินอะไรมีสิเดี๋ยวไม่มีอะไรไม่หิวคุณกินเลย เดี๋ยววันนี้คุณต้องทำงานนี่ไม่ทำงานทำไมล่ะ จะไม่ไปเล่นดนตรีที่โรงแรมแล้วหรออืมเขาทำตัวไม่ถูกอะที่ไหนนะเขาป้อนเองเลย I'll even feed you myself. Ang cute. Grabing ano, tawag yun dito? Collarbones. Collarbone niya. Collarbones or collarbonesing. Pwedeng lagyan ng tubig. Pwede mo lagyan ng isda. Koi fish. Lalim eh. Please don't be in love with someone else. Ay, si motherhood. Buti may peephole na, ano? Na-inventa na yung peephole sa kanila. ใครมาเหรอคุณ Yan Final lang. challenge na yan. เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ฉันรู้ว่าแกอยู่ข้างใน May boss stage pa. Sorry. Ano sa upuan mo? Sumusuko na. Pinrest ko. Ah, ganon. Joke lang. Hindi. Hindi yan joke. Hindi yan joke. Plastic Joke mo. lang. Eh. แม่รู้ได้ไงอะว่าหนูอยู่ที่นี่ มีคนบอกใช่ไหมคะ แล้วทำไมคุณเพลงถึงแบบนั้น เอ
แล้วทำไมจะอยู่ไม่ได้ในเมื่อเราสองคนเป็นแฟนกัน โอ้ โอ้ยอย่าพูดจาอะไรแบบนี้ ตอนนี้สามีแกนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล Ay, yung preview last episode, di ba? Yung sa picture ng tatay. เรื่องมันขนาดนี้แล้วอะ Baka magkapatid pa sila. Ayoko! มันก็เป็นปัญหาไงไม่ใช่ปัญหาความจริง Ayun na. อยากให้รู้ไหมว่าอะไรคือความจริง แล้วใครกันได้ที่จะยอมรับความจริงไม่ได้ไม่ทำจริงเลยก็พูดความจริงไงความจริงที่แกกับคนเป็นพี่น้องกันมีพ่อคนเดียวกัน Totoo ba yun? Totoo ba yun? Matukti lang tanong mo. Nasa-stress ako. Pili na natin next part para malaman na natin. Putik. ความจริงที่แกกับคนเป็นพี่น้องกันมีพ่อคนเดียวกัน แม่ แม่ ไม่ได้ว่าแม่พูดอะไรออกมาอะไรอะคุณเพลงจำที่คุณผู้หญิงเคยบอกคุณเพลงได้ไหมว่ามีช่วงหนึ่งที่คุณผู้หญิงป่วยต้องนอนโรงพยาบาล ฉันเครียดเรื่องนั้น Pa-DNA test nga kayo? จะให้ฉันไประบายกับใครนะขวัญก็ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะป้าไปรับของเรียนบอกแม่ Ha? แล้วป้าก็รู้ Legit ว่า ba? เดวันเป็นลูกของผู้ชายไม่อย่ามาโกหกฉันไม่ได้โกหกถ้าหนูคือลูกของผู้ชายจริงแล้วพ่อล่ะพ่อเขาคิดว่าแกเป็นลูกเขาไงแต่คนที่รู้ดีที่สุดว่าแกเป็นลูกใครก็คือฉัน Ni. เพราะฉันเป็นแม่แกไม่ต้องมีเก็บเรื่องนี้ไว้ทำไมมันไม่บอกพ่ออะก็บอกนะคะแล้วก็ทำข้อตกลงกันไว้ด้วย ว่าเรื่องนี้จะไม่ให้คุณผู้หญิงรู้เด็ดขาดแล้วคุณผู้ชายเองก็จะต้องดูแลส่งเสียเรียนวันอย่างดีที่สุด คุณเพลงก็น่าจะเห็นนะคะว่าคุณผู้ชายทำอย่างที่พูดจริงๆเพราะคงไม่มีเจ้านายคนไหนหรอกที่เขาจะดูแลเอาใจใส่ลูกแม่บ้านอย่างดี ถ้าเด็กคนนั้นมันไม่ใช่ทายาทของเขาพอแล้วทำไปเลยหยุดทำเรื่องขอบอกคุณพี่ Gagi, ang komplikado lalo. ฉันแค่อยากจะบอกว่าแกสองคนต่อให้แกรักกันมากแค่ไหน ความรักของแกก็เป็นไปไม่ได้ แต่เพราะว่าแกสองคนเป็นพี่น้องกัน Kakasabi mo lang all bad things are behind now. Ito na naman. Pagkatapos nila mag-shower together kanina. Ano ba yan? Nakaka-stress kayo, Aunt Wee. คุณเพลงฟังเขา Grabe namang revelation niya. เขาพูดมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงคุณเพลงมีสติแล้ว Paano mo nasabi, Juan? คุณเพลงยังอยู่คนเดียวคุณเพลงเอาเพลงทำไมเราคนเดียวไง Hayaan mo siya i-process yung emotions niya, though. Wala, tapos bigla nang umalis yung nanay niya ng ganun lang. Pagkatapos siyang... Parang, gusto ko rin manira ng araw ngayon. Gusto ko sirahan yung araw ng anak ko. Let's go. Tapos pag nasira niya, okay, bye! Visit! Takting yan.มีอะไรผมช่วย บอกได้นะ Kaya, เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือมันมีเรื่องบางอย่างอะทำให้
ให้ตอนนี้เรากับวันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะคุณช่วยเราหน่อยนะ โอเค ผมมีคอนโด2 ห้องติดกันตอนนี้ใช้แค่ห้องเดียว อีกห้องหนึ่งว่าจะไว้ทำห้องอัดแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำมันไม่อยู่กันได้นะ คุณนะ Mapagkatiwalaan ba talaga yung... I don't know. ไม่กับใครหรอ Kakakilala niya lang sa guy. But she has nothing to turn to. วันเขาว่าโกอีไม่ได้โกหกอะมันโกหกอะไรจะพูดเรื่องทั้งหมดได้ดูจริงแล้วมีเหตุผลขนาดนั้นนะวัน So, DNA test เขา kayo. รู้จักแม่ Ano nga, doktor siya eh. Kaya niya Kaya yun, nga. no? เขาไม่เชื่อในสิ่งที่แม่พูดเดี๋ยวถ้าสิ่งที่แม่คนพูดมันจริงวะแล้วยังไง อ๋อ สมมติว่ามันจริง คุณจะทำไงต่อ Paano? จะทิ้งเขาไปอีกเหรอ Paano kung totoo? Tutuloy pa rin. คุณไทยเราผ่านอะไรกันมาต้องเยอะแล้วนะ Paano nga yun, no? Kung legit nga silang magkapatid. รู้ว่าแต่เรื่องนี้เขาผ่านไปไม่ได้จริงๆแค่เขาคิดอ่ะเขาก็ยังมองหน้าคุณผ่านไปไม่ได้แล้วอะคุณปล่อยเขาไปเลยนะแล้วคุณจะไปอยู่ไหนคุณมีที่ไปเหรอคุณเอิร์ธอะ Ay, เขาบอกว่าเขามีห้องอีก1 ห้อง Pagkakatiwalaan ba yun si Earth? pwede naman kayo magsama muna. เขาไปเอง Isipin niyo lang muna magkapatid kayo. Di ba kayong gumawa ng anything? Abstain kayo or what? I don't know. Parang, Ang hirap naman agad na isipin nila, uy, magkapatid tayo. Sisters, hi, good morning. hindi. Let it process. Hindi, Ganyan. mas okay muna talaga maghiwalay sila. Ang dami Naka-ready kagad yung ang maleta dami niya. kasing nangyari. Akala ko ba siya yung aalis pero naka-ready na yung maleta naman. Bilis Ang naman. dami kasing nangyari. Diyos mio. Nasisilawan ka pa? Sabi si magpalit na lang talaga tayo dun eh. Next year. Tara, miss. Ito kasi yun. ขอโทษค่ะ Mm. ขอโทษที่ทำให้เอกเป็นแบบนี้เราเอาแต่คิดว่าถ้าเราทำแบบนี้ทุกคนจะมีความสุขเราจะมีความสุขคุณเพลงจะมีความสุขแล้ววันหนึ่งเอกก็จะมีความสุขซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ ตอนนี้ทุกคนเจ็บปวดกันหมด Kani mo nga siya. Dito. Dito, dito. จะไม่ขอให้เอกเป็นคนดัง Ano ba? ถ้าเป็นคนนะไม่อยากเป็นดีที่ทำ Bango. Gusto niya pumunta sa'yo eh. ชีวิตไม่เห็นเลย Weh, totoo ba? Let's start a new life. That's... เรา Huh? เชื่อว่ามันจะมีคนที่รักเอกอยู่ Ah, okay. There's someone out there that really loves you. ต่อให้เอกจะไม่เจอ
เด็กก็ยังมีครอบครัวที่รักเองครอบครัวที่ Hindi niya nga maramdaman yun เอง sa คิด family ว่า niya. เขาไม่เคยเข้าข้างเองเลยจริงๆมันไม่ใช่นะเขารักเองมากแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเองเสมอผิดกับเราตอนนี้พี่ไม่เหลือเพียงเราไปก่อนนะ Wednesday ngayon. Ano? ของความรัก Bakit ที่ ano เอ yun? งมีให้ Ayun ba yung nag-chat? Hindi, 50% จะเป็นวันหนึ่งได้ Wala pa nga yung ano natin.วันพอดีเลยนี่เอกสารด่วนของแกจากแลบดีเอว่าแต่ผลตรวจของใครหรอ Ayun na. Ayun ba? DNA? I don't think na tatanungin nyo ng isang doktor. Siyempre alam nyo confidential yung mga stuff na Ay, gano'n. kay Marites yan. Mm. Ay! Baka mamaya episode 8 pa natin malaman ah. Takteng niya. Sorry guys, lagi ako umihikab, no? Hindi ko rin alam ba. Antukin siya. Every guys. time na bago kami mag-react, natutulog muna talaga ako. เดี๋ยวภาพปูผิดคุณวันฝากไว้ให้คุณค่ะ Huh? Di ba pwede i-text? Charot. Ano ba yan? คุณเพลงนี่คงเป็นเวลาของเขาบ้างแล้วที่จะเขียนจดหมายถึงคุณ หลังจากที่ 13 ปีก่อน คุณเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้เขา แล้วหนีไป ปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็นและทั้งที่เราอุตส่าห์ได้กลับมาเจอกันแล้ว แต่คุณก็ยังคิดจะไปจากเขาอีก คุณรู้ไหมว่าเขาเหนื่อยมากแค่ไหน Siyempre. จะรักคุณไว้ในขณะที่คุณก็เอาแต่หนีเขาเลยคิดว่าการเขียนจดหมายหาคุณคงจะเป็นทางสุดท้ายที่เขาทำได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดวิธีนี้
ไม่เชื่อไม่เลยสักนิดในขณะที่คุณกลับเชื่อทันทีอย่างสนิทใจโดยไม่คิดจะต่อสู้เพื่อหาความจริงอะไรเลยแถมยังคิดแต่จะหนีเขาไปอีกเขาเลยคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริงให้คนรู้ Bilis oh. Nalaman niya na kay Pleng yan. และผลตรวจ DNA ที่ออกมาก็คือเราสองคนไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆคุณคงสงสัย Eh, ano naman sinasabi ng nanay niya? Ano yun? Ba't gagawin ng nanay niya yun? แล้วเราสองคนก็คงจะ Invento. Malamang, baka kasi, แต่ก็เขาคิด baka naisip din ng nanay niya na magkapatid sila Kasi may kasi, nangyari sa kanila ng tatay. oo, kung kahit may nangyari sa kanila ng asawa niya, eh, ewan ko rin. Or, sa evil thought ko, siguro, ginawa yun ng nanay niya para masustentuhan yung anak nila. Ah. Kahit hindi talaga niya totoong anak yun. Mhm. Maybe ha, evil thought. Kaso patay na yung tatay. Wala na Kaya mag-explain. nga เอ eh. กสารฉบับเดียวมันควรขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อใจกันและกันมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้ามันมากพอต่อให้มีผลตรวจยืนยันหรือความจริงยังไม่ได้รับการพิสูจน์เราก็ยังจะรักกันและไม่ปล่อยมือจากกันอยู่ดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่คุณพร้อมจะปล่อยมือเขาไปอีกครั้ง Eh, yun nga kasi tingin ko mas love siya ni Juan. 13 ปีที่ผ่านมา Tingin ko di ba pag natulog sila, lagi nakatalikod lang din naman si Pleng. หมอวันละคะ หมอวันลานะครับ คุณไม่ต้องตามหาเขานะ เขาไม่อยากให้คุณทรมานเหมือนที่เขาเคยเป็น บางที Bakasyon na siya การ sa ที่เราแย Boracay. กกัน มันอาจจะเป็นบททดสอบอีกบทหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆหรือเปล่า ถ้าใช่ เราคงไม่กลับมาพบกันอีก แต่ถ้าไม่เขาก็จะเก็บคุณเอาไว้ในความทรงจำของเขา และคุณก็จะยังเป็นคนเดียวที่เขารักเสมอและจะรักตลอดไป วันวันวันคุณอยู่ไหนอะวัน Ay, yung bahay nila bukas lang ng ganun. วัน Huwag ka kay Dr. Fala na nga eh. Nakapasok siya kay sa bahay ni Hern. วันหนีไปค่ะว่าวิหนีไปเหรอใช่ค่ะเพลงตามหาทุกที่แล้วอะแต่ก็ไม่เจอเลยพวกนี้รู้ไหมคะว่าวันอยู่ที่ไหน Anong gusto mo? Papapansin to. ไม่ใช่พวกเช่านี้นะคะ Anong gusto mo, tababoy? Tababoy, anong gusto mo? พวกนี้ไม่คิดจะเป็นของวันเลยเหรอคะ ตอนที่วันอยู่กับคุณน่าเป็นห่วงมากเพราะคุณทำให้วันมองไม่เห็นความจริงอยู่ในโลกเพ้อๆที่มีแค่คุณกับวันแค่สองคนเท่านั้น ถ้าพวกนี้คิดแบบนั้นพวกนี้ก็ลองดูเอกสารพวกนี้ค่ะแล้วพวกนี้จะได้รู้ว่าใครแน่ที่รักคุณ ไม่เอาคืออะไร ผลตรวจ DNA ของเพลงกับวันค่ะแล้วผลก็ออกมาว่า เพลงกับวัน ไม่ได้เป็นพี่น้องกัน ฉันไม่เชื่อในวันเป็นลูกรู้ฉันเป็นแม่ฉันรู้ดีไม่ต้องเอาเอกสารไอ้ผลตรวจปลอมๆมาให้ฉันดูหรอก เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะพวกนี้ผลตรวจทางวิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้นะคะ Baka guni-gunin lang yun ng nanay. นี่ไงฉันก็ไม่เชื่อ พวกนี้ครับ ไม่จริงอ่ะ พวกนี้ฟังเพลงอะค่ะ เจงวันเป็นลูกรู้มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยฉันมั่นใจ พวกนี้ตั้งสติก่อน ฉันไม่เชื่อไงเราฉันบอกว่าฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ Tapos magkakasakit si Antwi, so kailangan rin umuwi ni Juan. O yun. ฉันไม่เชื่อเราฉันบอกว่าฉันไม่เชื่อไงเอาไป Then again, let her process her feelings. Tigil ako. Pero ang ganda ng bahay nila, Juan.
Nagagandahan ako sa ganyang bahay. Parang airy. Mahangin. Mm. Music video. Yung sarap-sarap pala magdrama kasi may nagigitara talaga. Is it? May kanta na agad, may background music ka na. Just the perfect scenes. Ay, nako. Tapos nasa beach ka. Mhm. Sino naman yan, bagong character Yung na nagturo yan? sa kanya mag-bike. Yung ba yun? Hmm. Hindi yan yun. Yan yun. Iba lang yung buhok. Yung ba yun, Ganda mga naman ba? ng sunset. Hala, gusto ko siya i-paint. Hala. Delix yung ginagawa mo, Dok. Si Doc nagbora. Hello, hello. You looking like you're looking for someone. It's only me. Come on, let's have some fun. Don't touch me. Hey, Hey, let's sit down. Let's drink. don't. Let's go. Let's drink. I said don't. No. Let's drink. Relax. Relax. Leave her alone. What's your problem, man? The problem is you. She said no. Now get lost before I make you. We just sit and have fun. I stay with her already. She's with me. Hey. What's your คน problem? นี้ทำเรื่องไม่สมควรถือว่าผิดระเบียบการใช้โรงแรมของเรา เชิญกลับไปได้เลยครับบอส What? sorry เขาไม่มี One. Iba siya, alam. Hindi siya yun. Siya yun. Siya ba yun? Ano sabi mo? Ah! Go, play mo na. sorry เขาไม่มี One. one Oo nga. One, two, three. One, two, มี three. ทำตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมพักส่งเองไปงั้นค่อยๆนะระวังระวังระวังค่อยๆระวังค่อยๆมีอะไรกันลูก วันใจเย็นระวัง
naisip ko kung acquaintance lang ako, tapos may nakita akong friend na naglasing. Hindi ko na siya dadalhin sa kahit anong room. Antayin ko na lang siya magkaroon ng ulirat pagkagising niya. Tatabi lang ko sa kanya, kaganyan. Pero hindi ka nagagalawin. Clean for yourself. Oo. Magsuko ka dyan. Suko mo naman yan. Hindi ako medyo Hindi ka less. pupunasan. Hindi kita pupunasan or what. Wala ka dyan. Ginusto mo yan. Tapos acquaintance ko lang naman siya. Like, hindi siya talaga sa circle of friends ko. I won't. For me, extra mile na yun. Dali mo siya sa room. Alagaan mo siya, punasan mo siya. Not something you do na para sa hindi mo naman jowa. ที่นี่ไม่เล่นเปิดหมวกนะคุณลองไปแจมไหมเอาเพลงที่คุณแต่งแทนกันนะเปิดหายเครียดอ่ะ เราเล่นไม่ได้หรอก ทำไมล่ะ ถ้าเจ้าของเพลงอ่ะเขาหนีไปจากเราแล้วอ่ะแล้วเราก็จะไม่เล่นเพลงนั้นอีก ถ้าเขาไม่กลับมา วันเหรอ คุณรู้เหรอ โถคุณเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่รู้สิแปลกเอางี้ไหมถ้าเขาไม่กลับมาหาคุณแล้วอ่ะคุณก็ตัดใจจากเขาแล้วมาคบกับผม ผมยังยืนยันคำเดิมนะที่ผมเคยบอกคุณว่าผมชอบคุณ ขอบคุณที่ชอบเราแล้วคุณ Salamin ใน lang. ชีวิตเนี้ยเราคงรักใครไม่ได้อีกแล้วนอกจากวัน Ush. ถ้างั้นเอางี้ไหมผมว่าคุณไปตามหาวันแล้วเคลียร์กันให้รู้เรื่องเดิมคุณจะได้กลับมาเล่นเพลงที่คุณชอบอ่ะ เราพยายามแล้วอะเราไปทุกที่ที่คิดว่าวันจะไป แต่ก็ไม่เจอวันเลยอะ คุณได้ลองไปที่ที่เคยมีอะไรพิเศษด้วยกันหรือยัง Punta siya sa beach kung saan yung gusto niyang puntahan. Nung sa tatay nila. Tatay niya. Nung bata sila. รู้แล้วเหรอคุณคนที่ไหน Beach yun. Di ba sabi niya, gusto ko pumunta dun sa beach kung saan tayo dinala ng daddy mo nung bata tayo. Bro, uwa ka naman. Bakit? Tulog ba? Ano? Tingnan mo ba, likot? Nalilikot nyo. Oh, may ulirat na siya. Wala na hangover ah. Di mo sure. Gising pa rin alas 4. 4 a.m. Parang gusto ko yun, yung may hangover ka pero 4 a.m. ka pa rin gigising. Samantalang ako, alas 11 na. Body clock na niya. Sakit ng ulo ko. Ganon. Magkayang tunog. Bakit may pa-saxophone tayo dyan, ma'am, sir? Medyo mali yung audio na ginagamit natin. May lalabas ba dyan na ano? Or baka nakaka-copyright ka, naligan nila ng kanta from YouTube na lang. Sila din nakaka-copyright. Ayun na. Ganda naman. Saan ba yan? Boracay nga. Charot.
วันอย่างไปเรียนสัตว์ค่ะ Papatato niya yung pangalan ni Pleng. ID picture ni Pleng. Dito. Ay, ano naman yan? สวัสดีค่ะมีแดดมาไหมคะลูกค้าอยากสั่งตรงไหนคะ ตรงท่าเรือ สั่งเลยไหมคะขอเต็มของ Ay, naku, kung ganyan lang ka-flat yung chan ko, dyan na lang mo kapatato. Dito nga po. แต่วันบอกพี่ว่าวันกับเพลงไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆเพลงเข้าใจไม่เป็นไรเนี่ยเจมินาหมายถึงพี่น้องไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ค่ะแต่วันว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้ อยู่ที่เราอยากให้มันเป็นความรักของเรากับเพลงเราเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องแล้วก็เป็นคน Oh, wow. Lahat. เราสองคนเป็นทุกอย่างของกันและกัน Ayaw niyo Sagittarius. แต่ไม่ได้ยืนอะไร Kalahating. Kabayo. Tapos Klating klating tao. kap. Parang kapre. ก็จะบอก Pero reverse lang. จะให้สัตว์เสร็จแต่ว่าพี่ว่าไม่บอกกันดีกว่า คนใครจะบอกอะไรมา คือพี่จะบอกว่ารอบนี้วันกับเพลงไม่ได้กลับมาเจอกันไม่อยากให้วันโอกาสที่ดูแลวันนะ Ah, abangers nga siya. Grabe naman sila. Nakaabang lang sila. Buti nga, abang-abang lang. Sabihin lang na, uy, type kita, ganyan. พี่น้องนั่นแหละงั้นว่ามันคงรักใครไม่ได้อยู่แล้วในชีวิต Buti nga, nag-aantay sila kung available na yung tao eh. Hindi yung ino-joke mo mag-cheat yung tao. Hindi yung naging kabit sila. Parang, di, habang kayo, tayo na lang, ganyan. เด็กคนนั้นพาไปที่ห้องนะคะมันเป็นของส่วนตัวของลูกค้านะคะ Wala naman talagang magbibigay Eh, ano sa'yo ng ano. มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า พี่แฟน ใช่พี่ ทำไมพี่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ พี่เป็นเจ้าของที่นี่ งั้นพี่ก็ต้องรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ไหน Secret. พนักงานก็บอกเลยใช่ไหมว่าผมทำอะ ขอร้องอ่ะพี่แฟนบอกเองว่าเองอยากเจอวันจริง แล้วพี่จะแน่ใจได้ยังไงว่าเพลงจะไม่ทำให้วันเจ็บอีกวันเจ็บเพราะเพลงมันมากเลยพี่อยากเห็นวันเจ็บอีกพี่สงสารวัน Dami naman biglang nagkikare. I don't think na meron siyang karapatan mag-medal sa kanilang dalawa. Kaya nga eh. Parang, hello, kapapasok mo lang sa buhay nila ulit. เองสัญญาว่าเองจะไม่ทำให้มันเจ็บอีก Sino ka ba, Frank? Medyo, ano tayo, OA. Oo. OA ka dyan, friend. Ayun, oo. Tapos na yung totoo. Dila naman to ng dila. Oh, bakit ganyan yung tugtog? Anong gagawin niya? May kikidnapin ba? May malulunod ba? Feel ko may malulun. Bakit ganyan yung tunog? Ah, Ayan. hello. Ito naman, baka naman mag-swimming lang. Kayo naman. Pero hapon na ata yan eh. Mag-high tide na yan. Tumigil ka nga. Hello. Palalim na siya ng palalim. Hindi, nakaluhod lang yan. Nakaluhod lang yan. Bali. Yung sobrang layo mo na pero nakaluhod ka pa rin pala.
Ayun. Okay, next natin. Wala, wait lang. Ano to? Ano yun? Ay, yung preview ba yun? Preview sa next episode. Siyempre, happy ending yan. Gusto ko yung balakubak sa gilid. Gumaganon. Hindi mo lang boke-boke. Hindi boka yun. Hindi masyado manindig. Balakubak talaga. Diba snowflakes? Iba ka din. Ano yan? Oof. Sino yan? Siya nagsasabi na duduling ka. Nagkikis sila ng grand off-cam. Sobrang cute naman. Potek. Nang walang mali siya. Mm-mm. Paano niya nagagawa yun? Friend pakis. Ew. Ganon. Ew. Yun na nga. Nasagot din ang ating tanong. Akala ko sa episode 8 ko pa malalaman. Pero yun na nga. Ayun, ang dami nangyari ng episode 7. Talagang, kinompress nila. Dahil dun Ito sa one episode, yung dahil dun sa Nag-suicide si Ek. ay oo. Yung DNA, DNA results. test. Tapos pumasok ulit si Frank. Oo, Tsaka napakilamero si Frank. Tapos yung scene nila ni ni Pleng tsaka nung nanay ni si Aunt Aunt Wee. Oo. Dami nangyayari. So, Hindi ko alam maintindihan kung paano ano- i-digest oo. lahat. Parang, ano ba emotion ko? Dapat iyak na ba ako matutuwa? Or, ayun. Pero super na-relieve ako na hindi sila magkapatid kasi as in what the fork. Ako naman, alam ko talagang hindi sila magkapatid. Kasi hindi to magkakaroon ng happy ending kung magkapatid sila. Akala ko friends kayo ng tatay niya. Andun kasi ako nung gabi. Ikaw talaga. Ako yung cameraman. Creepy mo. Okay, guys. Thank you so much for watching us and we will see you on the Don't forget next to one.